สวัสดีครับคุณผู้ดูตอนนี้คุณกำลังรับชมเรื่องราวอยู่ในช่อง10อันดับนะครับสถานที่ท่องเที่ยวและเมืองสวยๆมีหลากหลายมากมายในโลกใบนี้นะครับแต่จะมีสักกี่ที่ที่เป็นเมืองสุดแปลกทั้งด้านการอยู่อาศัยการก่อสร้างและก็วัฒนธรรมนั่นเองครับวันนี้ทางช่อง10อันดับจะพาคุณไปรู้จักกับ10เมืองสุดแปลกที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้จะมีเมืองอะไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับอันดับที่10เมืองมัตตาตาเมืองมัตตาตาเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศตูนิเซียนะครับที่นี่ไม่ได้เป็นแค่เมืองหรือว่าหมู่บ้านธรรมดาครับแต่ความแปลกของที่นี่ก็คือเป็นเมืองถ้ำนั่นเองครับซึ่งเกิดจากคนพื้นเมืองที่เขาเรียกกันว่าชาวเบอร์เบอร์แต่ประวัติของชาวเมืองแล้วก็อารยธรรมต่างๆเนี่ยในการสร้างเมืองไม่ได้มีปรากฏไปที่แน่ชัดนะครับโดยลักษณะเมืองสุดแปลกของเมืองนี้ก็คือที่อยู่อาศัยของชาวเมืองหรือว่าบ้านของพวกเขานั่นเองครับมันเป็นการสร้างหลุมขนาดใหญ่ที่ขุดลึกลงไปใต้ดินแล้วก็เว้นป่องโล่งตรงกลางไว้เป็นพื้นที่สำหรับส่วนกลางของทุกคนครับจากนั้นก็จะมีการเจาะผนังเข้าไปเป็นห้องโดยเป็นที่อยู่อาศัยของแต่ละบุคคลนั่นเองครับและถ้าหากคุณผู้ดูเห็นภาพไม่ชัดครับผมอยากให้มองย้อนกลับไปว่าการสร้างเมืองมัตตาตานั้นจะคล้ายๆกับการสร้างโคลอสเซียมในประเทศอิตาลีนั่นเองครับและโดยปัจจุบันเมืองมัตตาตาก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกด้วยนั่นเองครับอันดับที่9เมืองเซเตนิลเดลาสโปเดกาสเมืองเซเตนิลเดลาสโปเดกาสตั้งอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบในชนบทของประเทศสเปนถ้าหากว่าคนพื้นที่หรือคนพื้นเมืองที่นี่แล้วอาจจะไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นักนะครับแต่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วที่นี่คือเมืองสุดแปลกสุดๆไปเลยเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่สร้างอยู่ในหินนั่นเองครับโดยบ้านในเมืองนี้เป็นการสร้างแบบอันดาลูเซียสีขาวเป็นแนวยาวอยู่ภายในโขดหินทั้งเมืองโดยลักษณะของแนวหินที่ชาวเมืองสร้างบ้านแทรกเข้าไปนี้เป็นลักษณะพิเศษที่เกิดขึ้นโดยตามธรรมชาตินะครับโดยกระแสน้ำจากแม่น้ำเทโฮครับได้ไหลผ่านและกัดเซาะแนวหินเป็นระยะเวลานับล้านปีจนกลายเป็นโพรงลึกแนวยาวและภายหลังมีชาวเมืองเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ครับจนกลายเป็นเมืองเซเตนิลเดลาสโปเดกาสอย่างที่เห็นนั่นเองครับคุณผู้ดูอันดับที่8เมืองโตจารามันจะไม่มีอะไรน่าแปลกครับถ้าเรามองว่าเมืองโตจาราเป็นเมืองในชนบทแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียถ้าหากเทียบกับบ้านเราแล้วก็คงจะเป็นชาวเขาเผ่าต่างๆที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไปครับแต่สิ่งที่แปลกของเมืองโตจาราก็คือวัฒนธรรมที่ไม่มีที่ไหนในโลกก็คือวัฒนธรรมการสร้างบ้านที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเมืองโตจาราที่เขาเรียกว่าตงโกนันนั่นเองครับโดยตงโกนันจะเป็นแบบบ้านพื้นเมืองของเมืองโตจารานะครับมีลักษณะเด่นก็คือหลังคาแอนคล้ายกับเรือแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวบ้านนั่นเองครับตงโกนันจะสร้างขึ้นบนเสาเช่นเดียวกับสถาปัตยกรรมอื่นๆของชาวออสโตนีเซียนะครับการสร้างตงโกนันนั้นจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากจึงต้องเกณฑ์สมาชิกในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงมาช่วยกันสร้างครับในสังคมของชาวโตจาราสมัยก่อนหรือว่าดั้งเดิมเนี่ยผู้มีสิทธิ์ที่จะสร้างตงโกนันนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีศักดิ์สูงในสังคมหรือว่าชุมชนเท่านั้นครับโดยคนธรรมดาทั่วไปแล้วอยู่ในบ้านที่มีลักษณะเรียบง่ายแล้วก็เล็กกว่าจะเรียกว่าบานูวานั่นเองครับอันดับที่7เมืองลอสเวลเมืองลอสเวลตั้งอยู่ที่รัฐนิวเม็กซิโกของประเทศสหรัฐอเมริกาครับหากคุณผู้ดูเป็นแฟนซีรีส์แนวไซไฟแล้วก็อาจจะคุ้นหูเกี่ยวกับชื่อเมืองนี้นะครับเพราะว่าลอสเวลนอกจากจะเป็นชื่อเมืองแล้วยังเป็นชื่อซีรีส์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวสุดโด่งดังด้วยครับและถ้าหากว่าเราจะย้อนเกี่ยวกับประวัติของเมืองต่างดาวนี้แล้วก็นะครับเราจำเป็นต้องย้อนไปในปี 1974 ที่มันมีสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็น UFO มาตกอยู่ที่เมืองนี้ครับแล้วก็เพราะสาเหตุนี้นะครับทำให้เมืองลอสเวลนี้จึงดังในเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนแล้วก็พวก UFOอะไรทำนองนี้ครับแล้วเมืองลอสเวลนี้นะครับยังเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันในนามเมืองเอเลี่ยนด้วยครับเพราะถ้าหากคุณได้มาเที่ยวเมืองลอสเวลแล้วก็คุณจะเจอเมืองที่ตกแต่งกันในธีมมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนแล้วก็พวก UFO กันทั้งเมืองเลยครับอันดับที่6เมืองนิวออร์ลีนส์หากจะพูดถึงคำว่านิวออร์ลีนส์แล้วก็หลายคนอาจจะคิดถึงปีกไก่ย่างหอมๆรวมถึงตัวแอดมินด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเมืองนิวออร์ลีนส์นั้นตั้งอยู่ที่รัฐหลุยเซียนาของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเมืองต้นกำเนิดของเพลงแจ๊สที่เราได้รับฟังกันอยู่ในปัจจุบันครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสหากมองเพลินๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่แปลกใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้วเมืองนิวออร์ลีนส์เนี่ยแหละคือเมืองที่เขาว่ากันว่าเต็มไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับหมอผีวูดูและผีดูดเลือดอะไรพวกนี้ครับหากคุณได้ไปเที่ยวเมืองนิวออร์ลีนส์แล้วก็คุณยังจะได้พบกับหลุมศพที่เกลื่อนกลาดข้างถนนเต็มไปหมดด้วยครับอีกทั้งยังเป็นเมืองที่เกิดข่าวดังในคฤหาสน์สยองในปีค.ศ. 1831ด้วยครับเรื่องของหญิงสาวผู้เป็นฆาตกรต่อเนื่องเธอทรมานทาสตัดแขนตัดขาอีกทั้งบางส่วนยังถูกเย็บปากติดกันเพื่อให้อดอาหารตายด้วยนะครับโดยจากข้อมูลแล้วมีทาสตายไปกว่า100ศพกันเลยทีเดียวครับอันดับที่5เมืองนากาโตะ
เมืองนางาโตะเป็นเมืองที่ติดชายทะเลของจังหวัดยามางูชิในประเทศญี่ปุ่นครับด้วยความหลากหลายทางภูมิศาสตร์จึงมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายแห่งโดยเมืองสุดแปลกอันดับ 5 นี้มีแลนด์มาร์คที่น่าสนใจก็คือศาลเจ้าโมโตโนซุมิอินาริครับโดยศาลเจ้านี้โดดเด่นด้วยเสาโทริอิสีแดง123ต้นที่ตั้งเรียงรายคล้ายอุโมงค์ทอดยาวไปจรดริมทะเลเป็นระยะทางกว่า100เมตรและมักได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสถานที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นจากนิตยสารหลายสำนักด้วยนะครับความน่าสนใจอีกอย่างก็คือทางเข้าศาลเจ้านี้จะมีกล่องไม้อยู่บนยอดเสาโทริอิสูง5เมตรนะครับซึ่งถ้าโยนเหรียญเข้ากล่องได้เนี่ยเชื่อกันว่าคำอธิษฐานขอพรจะเป็นจริงและอีกทั้งระหว่างการเดินลอดอุโมงค์เสาโทริอิก็เชื่อกันว่าให้ขอพรสิ่งต่างๆเช่นความรักหรือการงานแล้วจะสมดังปรารถนาครับสำหรับนักท่องเที่ยวสายมูแล้วนอกจากจะได้มาเที่ยวสถานที่สุดแปลกแบบนี้แล้วยังอาจจะสมหวังจากการขอพรที่ศาลเจ้าในเมืองแปลกนี้ด้วยนะครับอันดับที่ 4 เมืองซีอานมาถึงประเทศพี่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกันบ้างครับก็คือประเทศจีนนั่นเองครับในประเทศจีนนี้มีอารยธรรมโบราณเก่าแก่มากมายนะครับแล้วก็มีสิ่งที่น่าทึ่งอยู่ไม่น้อยแต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงความแปลกของสถานที่ในเมืองนี้กันครับก็คือสุสานทหารจินซีฮ่องเต้นั่นเองมหาสุสานของจักรพรรดิจีนจินซีฮ่องเต้นะครับของราชวงศ์ฉินที่เมืองซีอานความอลังการของที่นี่อยู่ที่การค้นพบกองทหารดินเผาที่มีมากกว่า 10,000 ตัวไปในสุสานครับซึ่งเป็นผลงานการขุดค้นยาวนานกว่า30ปีของนักโบราณคดีครับทหารดินเผาแต่ละตัวจะมีทั้งยศทั้งตำแหน่งและก็สีหน้าท่าทางที่แตกต่างกันออกไปครับจนไม่น่าเชื่อว่าต้องใช้แรงงานมากขนาดไหนในการปั้นให้ครบทุกตัวได้ขนาดนี้รวมถึงยังมีพื้นที่ในบริเวณที่ไม่ได้ขุดพบอีกมากมายนะครับความอลังการที่ทำให้เราได้แต่ขนลุกถ้าหากเราไม่พูดถึงความเจริญในด้านอื่นๆของเมืองซีอาร์แล้วก็นี่ก็คือ1เมืองแปลกที่สุดที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับอันดับที่ 3 เมืองเชฟชาอูนเมืองเชฟชาอูนคือชื่อเมืองหนึ่งในประเทศโมร็อกโกครับไม่ใช่ชื่อร้านอาหารหรือว่าชื่อเชฟจากไหนนะครับหากคุณผู้ดูเห็นภาพเมืองนี้แล้วก็อาจจะร้องว้าวเลยก็เป็นได้ครับเพราะว่าเมืองนี้ทั้งเมืองมีโทนสีฟ้านั่นเองครับเชฟชาอูนหรือว่าเมืองชาอูนเป็นเมืองเก่าแก่อายุ550ปีครับตั้งอยู่ที่ทางตอนเหนือสุดของประเทศโมร็อกโกไม่ห่างจากช่องแคบกิบรอลตาร์อาคารบ้านเรือนในเมืองเชฟชาอูนเนี่ยจะสร้างติดกันครับแล้วก็ต่อเติมไปเรื่อยๆโดยเมืองนี้จะมีเสน่ห์วัฒนธรรมของมุสลิมก็คือคาสบะหรือป้อมปราการอิฐขนาดเล็กครับแล้วก็ยังได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสแล้วก็สเปนนั่นเองครับนอกจากนี้ยังเคยเป็นเมืองที่ผ่านสงครามมาก่อนแต่ก็อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับสำหรับเหตุผลที่มาที่ไปของสีฟ้าที่ถูกทาทับบ้านเรือนทุกหลังรวมไปถึงบันไดแล้วก็ทางเท้านั้นไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีตำนานและเรื่องเล่ามากมายแต่มีความเชื่ออยู่ว่าสีฟ้าคือสัญลักษณ์ของสวรรค์และก็ท้องฟ้านั่นเองครับรวมถึงเป็นสิ่งนำพาจิตวิญญาณที่ดำเนินไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องนอกจากนี้แล้วที่ตั้งเมืองยังเป็นเมืองในฝันแล้วก็อบล้อมด้วยขุนเขาด้วยครับอันดับที่ 2 เมืองมาทามาท่าหลายคนที่เป็นแฟนภาพยนตร์ชุด The Lord of the Ring คงจะต้องชื่นชมแล้วก็ประทับใจในความสวยงามของหมู่บ้านฮอบบิทอย่างแน่นอนครับซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแบบบ้านอย่างนี้มันมีอยู่จริงๆบนโลกด้วยในประเทศนิวซีแลนด์นี่เองครับเมืองมาทามาท่าครับอยู่บนเกาะทางเหนือของประเทศนิวซีแลนด์มีภูมิทัศน์ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าและก็ฟาร์มพื้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่งมีชื่อเสียงเนื่องจากการสร้างให้เป็นบ้านคนแล้วก็บ้านแกะอยู่บนเนินเขาครับจนกลายเป็นที่ถ่ายทำหลักของภาพยนตร์ด้วยหากคุณอยากจะมาเดินตามรอยภาพยนตร์อย่าง The Lord of the Ring หรือว่า The Hobbit แล้วก็คุณมาถูกที่แล้วครับเพราะนี่คือหมู่บ้าน Hobbiton ครับที่ถ่ายทำภาพยนตร์หรือว่าหมู่บ้านคนแคะในภาพยนตร์นั่นเองครับอันดับที่ 1 เมืองมาชูปิกชูเมืองมาชูปิกชูเป็นเมืองสาบสูญแห่งอินคานะครับตั้งอยู่บนเทือกเขาสูง 2,350 เมตรในประเทศเปรูหลายคนคงรู้จักเมืองนี้กันอยู่บ้างแล้วครับเมืองนี้คือหนึ่งในมรดกโลกที่เป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคานั่นเองที่ถูกลืมไปแล้วอย่างยาวนานนะครับจนได้มีการค้นพบอีกครั้งโดยนักโบราณคดีชื่อไฮแลมบิงแฮมในปีพุทธศักราช 2454 นั่นเองครับความแปลกแต่สุดยอดของอารยธรรมโบราณแห่งนี้อยู่ตรงที่สิ่งปลูกสร้างทุกอย่างสร้างอยู่บนยอดเขาสูงครับทุกคนและสร้างด้วยหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นครับที่นำมาต่อกันแบบจิ๊กซอว์โดยไม่มีปูนเชื่อมเอาไว้เลยเป็นการวางเรียงหินไปเรื่อยๆแนบสนิทจนน่ามหัศจรรย์มากครับและนอกจากนี้ครับเปรูยังเป็นประเทศที่ตั้งอยู่วงแหวนไฟของโลกซึ่งมีการเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งมากครับและที่นี่ก็จะหวั่นไหวไปตามแรงแต่ไม่มีการพังทลายลงมาเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดแปลกและมหัศจรรย์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงปัจจุบันกันเลยครับ